ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่จันทบุรีหรือว่าช่วงวอล์ก2ก็มันเมื่อเราได้ลงคลิปที่แล้วไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะฝากคลิปด้วยนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ชายทะเลนะคะนี่เป็นวอล์ก1ก็แล้วกันนะคะ เรายังไม่ได้ลงอีกคลิปหนึ่งเลยอีกคลิปหนึ่งตัดต่ออยู่นะนี่นะคะเราก็เลยมาเดินเล่นชายหาดคือสวยมากแสงสีแต่มันดำนะคะถ้าเราโฟกัสที่เรามันจะดำโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บรูปดีๆฝากให้เพื่อนๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูน้ำทะเลกัน